สวัสดีครับสวัสดีครับจากพี่ต่อยชาแนลศิลปะบ้านสวนนะครับวันนี้ก็มาทักทายด้วยเสียงเพลงเล็กน้อยนะครับวันนี้ก็วันที่2นะครับสำหรับปีใหม่นะครับผมก็ไม่มีอะไรทักทายเพื่อนๆนะครับด้วยเสียงเพลงเล็กๆน้อยๆนะครับผม